อนนี้นะคะเราจะมาให้นมปลากันเขาบอกว่าปลาที่เนี่ยดื่มนมได้ปลาคาร์ฟที่เนี่ย มาดูกัน ปลาคาร์ฟเต็มเลยนี่นมนะ อุ้ย ตกใจมันดูดเฮ้ยมันดูดกระจายเลยอ่ะอุ้ยดูมันดิอ่ะให้ตัวอื่นบ้าง ดูเหมือนมันจะแย่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ได้ทุกคน ได้ทุกคน อย่าแย่งกัน ซื้อมาขวดเดียวแต่ได้ทุกคน นี่ดูดิมารุมกันใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยมีตัวสีเหลืองด้วยอุ๊ยดูดิเหมือนคนดูดเลยอ่ะยังไม่หมดเก่งว่ะสจันคิดได้เหรออุ้ยตัวเล็กอะยังไม่หมดเลย ไม่หมดเลยดูเฟิร์นให้นมหมดแล้ว เฟิร์นหมดแล้วบีบจากเต้าดิ แล้ว ไอ้นี่ ไปแล้วเดี๋ยวรอดูต่อไปนะ